I see that. 아! ก่อนจะไปรับชมคลิปกันต่อนะครับ หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้และอยากจะสนับสนุนช่องหลอนก่อนนอนก็สามารถโดเนทได้ที่ QR Code นี้ได้เลยนะครับหรืออีกวิธีคือการสมัครเป็นสมาชิกช่องแบบรายเดือนเพื่อรับชมคลิปพิเศษที่คุณไม่ควรพลาดเท่านี้ผมและทีมงานก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ช่วยให้พวกเรายังสามารถทำคลิปกันต่อไปได้มิติของโลกวิญญาณนั้นมีความแตกต่างกับโลกมนุษย์อย่างชัดเจนอีกทั้งยังเชื่อกันว่าเวลาและการดำรงอยู่ของวิญญาณจะถูกผูกมัดด้วยเรื่องของบ่วงกรรมที่ยึดติดและนี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่จะทำให้คุณเข้าใจผีญี่ปุ่นมากขึ้นโดยหลังเลิกเรียนวันหนึ่งที่เหมือนจะเป็นวันปกติของวัยรุ่นคนนี้เขาได้ปั่นจักรยานกลับมายังหอพักตามปกติจนเมื่อใกล้จะถึงที่หมายเขาก็ต้องหยุดรถอย่างกระทันหันเมื่อเห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนขวางทางอยู่โชคดีที่เขาสามารถเบรกได้ทันแต่ความหลอนก็เริ่มต้นขึ้นตรงนั้นเพราะหลังจากที่เขาได้หันไปมองด้านหลังอีกครั้งผู้หญิงคนดังกล่าวก็หายไปแล้วราวกับไม่เคยยืนอยู่ตรงนั้นเลยเขาพยายามบอกตนเองว่าเธออาจจะเดินเลี่ยงไปทางอื่นแล้วจึงไม่ได้คิดอะไรมากกระทั่งเมื่อกลับมาถึงหอพักขณะที่เขากำลังจะถอดหมวกออกตามปกติและนั่นก็คือจังหวะที่กล้องบนหมวกของเขาสามารถบันทึกภาพบางอย่างเอาไว้ได้โดยเป็นรูปร่างของผู้หญิงคนเดิมที่ยืนอยู่เงียบๆด้านหลังของเขาหน้าตาของเธอบวมอืดและดูน่ากลัวเหมือนบางสิ่งที่ไม่ควรจะอยู่บนโลกใบนี้แล้วแต่ชายหนุ่มกลับไม่รู้เลยว่าเธอตามเขามาทำไมหรืออาจจะมีคลื่นพลังงานบางอย่างของเขาที่ตรงกันกับวิญญาณตนนี้จูนติดพอดีหนุ่มชาวจีนคนนี้ได้รับการติดต่อจากเจ้าของที่ดินให้มาช่วยจัดการกับวิญญาณร้ายที่เชื่อว่าอาศัยอยู่ในพื้นที่ของเขาหลังจากใช้เวลากว่า30 นาทีการสำรวจก็ยังไม่มีอะไรผิดปกติจนกระทั่งเมื่อเขาได้พบเจอกับสิ่งที่ดูไม่ธรรมดานั่นคือเศษกระดาษที่ถูกตัดเป็นรูปร่างคล้ายกับมนุษย์และปักขึงเอาไว้ด้วยตะปูมีข้อความเป็นภาษาจีนที่เกี่ยวข้องกับคำสาปเขียนอยู่ใกล้ๆ啊，喂，兄弟们卡不卡？看能不能拔下来。对，哎呦我操，真狠！ เขาเชื่อว่านี่คือของต้องห้ามที่ใช้สะกดวิญญาณให้อยู่กับที่และตัดสินใจดึงมันออกเพื่อจะนำไปเผาให้จบสิ้นแต่ก่อนที่เขาจะได้เผามันนั้นกระดาษแผ่นนี้ก็เริ่มขยับราวกับมีบางสิ่งกำลังเคลื่อนไหวมันเขาพยายามสยบพลังลี้ลับนั้นด้วยการโรยข้าวสารใส่และท่องคาถาแต่สิ่งที่ได้กลับมานั้นก็คือแรงตอบโต้ที่ดูน่ากลัวมากกว่าเดิม我跪下了，跪下！哎，跪下了啊！站起来了。嘿，操他妈，还在咬我呢！ ต่อมาก็มีควันหมอกสีเทาได้ลอยเข้ามาในห้องอย่างไม่มีที่มาบรรยากาศรอบตัวตอนนั้นกลายเป็นความเย็นเยือกในทันทีเมื่อเห็นว่าเรื่องเริ่มเกินควบคุมเขาจึงตัดสินใจยุติพิธีและรีบออกจากพื้นที่เพราะหากว่าเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ว่านานเท่าไหร่จึงจะมีใครมาพบศพของเขาค่ำคืนนั้นอากานีได้เข้าไปสำรวจบ้านร้างหลังหนึ่งและเพียงไม่กี่ก้าวที่เข้าไปในตัวบ้าน
เขาก็ต้องสะดุ้งสุดตัวเมื่อสายตาเหลือบไปเห็นชายคนหนึ่งกำลังนั่งอยู่ตรงบันไดในความมืดผิวของอีกฝ่ายซีดเซียวคล้ายคนตายดวงตานิ่งสนิทใบหน้าบิดเบี้ยวอย่างน่าขนลุกราวกับหน้ากากของบางสิ่งที่ไม่ใช่คนอากานีพยายามตะโกนถามใช้เสียงดังเพื่อกลบความกลัวทันใดนั้นเสียงบางอย่างก็ดังมาจากด้านข้างและในพริบตาต่อมาใบหน้าเปื้อนเลือดกระโผล่พรวดมาอย่างจัมป์สแกร์ก่อนจะหายวับไปในความมืด Gan, cepet amat muka lu, Gan. Mana kon? พอเขาหันกลับไปที่บันไดอีกครั้งชายลึกลับคนนั้นก็ไม่อยู่ตรงนี้แล้วเหลือไว้แต่เพียงความว่างเปล่าสิ่งที่อากานีเจอในบ้านร้างวันนั้นอาจจะเป็นแค่ภาพหลอนหรืออาจจะเป็นวิญญาณจริงๆก็เป็นได้เอเดอร์นัดกลุ่มเพื่อนว่าจะเข้าไปสำรวจในถ้ำลึกลับแห่งหนึ่งที่มีข่าวลือหนาหูว่ามีกลุ่มคนแต่งตัวแปลกๆชอบแอบไปทำพิธีกรรมบูชาซาตานพวกเขาต้องเดินลัดป่าเข้าไปฝ่าดงมืดของป่าในยามค่ำคืนด้วยการเดินทางอันยากลำบากนี้ในที่สุดทั้งหมดก็เข้าสู่ปากถ้ำได้สำเร็จภายในนั้นพวกเขาพบกับเทวรูปประหลาดตั้งอยู่ซึ่งรอบร้อมไปด้วยเทียนที่ถูกจุดไว้เหมือนมีคนเพิ่งทำพิธีกรรมบางอย่างไปขณะกำลังสำรวจเสียงโหยหวนแผ่วเบาก็ดังขึ้นจากส่วนลึกของถ้ำราวกับเป็นเสียงของบางสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์No tiene manos, ¿viste? Bueno, sí como de... Sí, una foto como de... ¿Qué onda? ¿Eh? ¿Se oye bien la grapa, el sonido? Sí, es ambiental también. No mames, neta, pollo. Como un hombre, pero así como quejándose. La verga. ด้วยความตื่นกลัวพวกเขาจึงพยายามออกจากที่นี่ให้ไวที่สุดแต่ในระหว่างนั้นหนึ่งในสมาชิกกลุ่มเองก็สังเกตเห็นเงาร่างของใครบางคนที่ยืนอยู่เงียบๆในความมืดที่จุดหนึ่งไม่ได้ไหวติงใดๆเลยแม้แต่นิดเดียวซึ่งดูแล้วก็ไม่น่าจะใช่คนธรรมดาพวกเขาไม่รู้ว่าสิ่งนั้นคืออะไรกันแน่อาจจะเป็นพวกบูชาซาตานหรือไม่ก็ได้รู้แค่ว่าตอนนี้ต้องหนีออกมาให้ได้ก่อนที่จะสายเกินไปเพราะถ้าไม่ใช่คนแล้วแต่เป็นสิ่งที่พวกบูชาซาตานเชิญมาพวกเขาเองก็คงจะรับมือไม่ไหวเหมือนกัน Adentro, vaya adentro. Oh, chingas a tu madre, güey. No sé. A la verga, vete a la verga. Qué pendejo, cállate. นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในเขตพื้นที่ชนบทของอเมริกาเมื่อเจ้าหน้าที่ได้ตัดสินใจเผาบ้านไม้หลังเก่าที่ไม่มีใครอาศัยอยู่มานานแล้วตั้งแต่ที่พวกเขาเด็กๆก็เห็นว่าบ้านหลังนี้มันร้างมาอยู่ก่อนแล้วอย่างไรก็ดีมันร้างมานานเกินไปจนอำนาจรัฐสามารถสั่งเผาและรื้อถอนมันได้โดยได้รับอนุญาตและการสนับสนุนจากหน่วยดับเพลิงในท้องที่อย่างถูกต้องและด้วยความที่วันนั้นฝนตกจึงถือเป็นโอกาสเหมาะในการควบคุมเปลวไฟแต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นหลังจากจุดไฟผ่านไปได้เพียง5 นาทีกล้องวิดีโอก็ได้บันทึกภาพของอะไรบางอย่างเอาไว้ได้โดยบังเอิญเมื่อเจ้าหน้าที่พบว่าพวกเขาเห็นเงาคล้ายกับผู้หญิงยืนอยู่ที่ตรงหน้าต่างของบ้านและไม่นานหลังจากนั้นยังมีเงาสีดำลึกลับเคลื่อนไหวผ่านหน้ากล้องไปอย่างรวดเร็วนี่ขนาดว่ากลางวันแสกๆกันเลยนะครับ It's amazing. Look through the window. It's like exploding. Hold your breath and go look. Just make sure you can get out because it's pretty... Did you look in the doorway? Yeah, flames are coming out. We're out. Oh, I'm in. Oh, I'm in. หลายคนเชื่อว่า
สิ่งที่ปรากฏในคลิปนั้นไม่ใช่ควันหรือภาพลวงตาแต่เป็นดวงวิญญาณอดีตเจ้าของบ้านที่อาจจะอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ซึ่งถ้าเป็นเช่นนั้นจริงก็ไม่รู้ว่าต่อจากนี้เขาหรือเธอจะต้องร่อนเร่ไปอยู่ที่ไหนNJ Underground เป็นช่องที่เชี่ยวชาญในเรื่องการสำรวจสถานที่รกร้างโดยเฉพาะและเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วชายเจ้าของช่องพร้อมกับทีมงานได้เข้าไปสำรวจในโรงพยาบาลร้างแห่งหนึ่งเริ่มแรกเราจะเห็นว่าพวกเขาได้เดินไปตรวจสอบรอบๆตัวอาคารซึ่งมันก็ดูค่อนข้างทรุดโทรมและพร้อมจะถล่มลงมาได้ทุกเมื่อ10 นาทีต่อมาหนึ่งในทีมงานซึ่งเป็นตากล้องได้เดินเข้าไปในห้องมืดๆเขาค่อยๆส่องไฟฉายไปรอบๆเพื่อค้นหาสิ่งผิดปกติและสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นจริงๆเมื่อกล้องของเขาสามารถจับภาพเงาที่มีรูปร่างเหมือนมนุษย์ยืนอยู่ตรงมุมห้องได้พอดีแต่พอเขาหันไฟฉายกลับไปอีกครั้งเงานั้นก็หายไปเหมือนไม่เคยมีอะไรอยู่ตรงนั้นเลยแม้จะผ่านมาแล้ว10 กว่าปีแต่คลิปนี้ก็ยังถูกพูดถึงในโลกออนไลน์อยู่เสมอโดยเฉพาะช่วงเวลาเพียงไม่กี่วินาทีนั้นที่หลายคนเชื่อว่าเงาลึกลับในมุมห้องอาจจะไม่ใช่แค่เงาแต่เป็นดวงวิญญาณที่ยังคงสิงสถิตอยู่ในโรงพยาบาลแห่งนี้ในค่ำคืนที่เงียบเกินไปหญิงสาวเจ้าของบ้านสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึกตั้งใจจะเดินเข้าไปห้องน้ำแต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนมีอะไรบางอย่างมาดลใจให้เธอต้องเดินผ่านห้องนั่งเล่นเสียก่อนแม้จะไม่เข้าใจว่าทำไมแต่ขามันก็ขยับไปเองเธอหยุดอยู่ตรงหน้าห้องนั่งเล่นและเมื่อสายตาของเธอมองผ่านเข้าไปในความมืดนั้นขนหัวของเธอก็ค่อยๆลุกสู้เพราะในเงามืดสลัวของห้องนั่งเล่นเธอได้เห็นเงารูปร่างสีดำมากมายกลมกลืนอยู่กับความมืดดวงตาของสิ่งเหล่านั้นกำลังจ้องกลับมามีในตาสะท้อนแสงแบบเดียวกับที่สัตว์ป่าเป็น I see that. This is the third time I've come through and this is exactly how I've seen them. I think I'm going to bed now. ทันใดนั้นก็มีเสียงหัวเราะเบาๆดังลอดออกมาจากความมืดที่ว่าเธอเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่แค่ผีธรรมดาแต่เป็นวิญญาณที่กำลังมาขอพึ่งใบบุญหรือบางทีพวกมันอาจจะอยู่กับเธอมานานแล้วเพียงแต่เธอนั้นเพิ่งสังเกตเห็น I see that. This is the third time I've come through and this is exactly how I've seen them. I think I'm going to bed now. 3 หนุ่มเพื่อนซีตัดสินใจท้าทายข่าวลือด้วยการเข้าไปสำรวจสถานที่รกร้างที่ชาวบ้านเชื่อว่ามียินสิงสถิตกันอยู่มานานนับ10 ปีทันทีที่ก้าวเข้าไปในตัวอาคารพวกเขาก็สัมผัสได้ถึงความเงียบที่ผิดปกติมันน่าอึดอัดราวกับมีใครกำลังเฝ้ามองพวกเขาอยู่ตลอดเวลาหลังจากเดินสำรวจไปได้เกือบครึ่งชั่วโมงเหตุการณ์ประหลาดก็เริ่มขึ้นเมื่อฝาตู้เก่าๆในห้องนี้จู่ๆก็เปิดเองอย่างไม่มีสาเหตุและไม่กี่วินาทีถัดมามันก็ได้ปิดกระแทกเสียงดังทำเอาทั้ง3สะดุ้งโหยงจนหัวใจแทบหลุดออกจากอกक्या यहाँ पर अगर हम ये प्लेस करेंगे ना इस जगह ये अब देख सामने आके ये खुली है और ये चमका दो क्या ये बंद हुई है ต่อมาเมื่อออกมาที่ด้านนอกหนึ่งในสมาชิกก็เงยหน้าขึ้นแล้วก็เห็นบางสิ่งที่ยืนอยู่ชั้นบนร่างนั้นคือหญิงสาวชุดขาวที่ยืนนิ่งอยู่อีกทั้งยังจ้องลงมาแบบตาไม่กระพริบเธ
อไม่ไหวติงไม่พูดไม่ขยับแต่สายตานั้นก็ราวกับกำลังสื่อสารบางอย่างหยินจะมีจริงหรือไม่เราอาจจะยังไม่ได้คำตอบในคลิปนี้แต่สิ่งที่พวกเขาเจอในคืนนั้นมันก็ชัดเจนเกินกว่าจะเป็นแค่เรื่องบังเอิญ ये क्या था ऊपर अस्तगफुरुल्लाह แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ